ขณะเป็นนี้ผมวงแต่กรองคำใส่เกาเลยอดมินตรงซีโนยตีเกือบบ้านตีปัญหาได้ชีได้ไหมเนี่ยโดยเฉพาะบ้านเคยปีวีต่อมุนหรือกระเป๋าเนี่ยยังบันหายคือหรือหายคือตัวตุ่นตรงปันไตอดจะเคิมทับบานไตโดยซาตารนไว้คือรนจ้าให้กระเป๋าสำหรับจัดติ้งใส่เกาตัวบิบซ่าห้าจำนวนปีมันเรียลให้ก็โยตดะนังสมบกกรองระเบิดกรองค้ำคือเป็นเมียนรสจีดจูจังเตยยังดะจมูกตะกกองคือบาดจำจะบาดก็ชมาไอชาเตคือรสจีดคือเด็ดช่างมันเตนคือเหล็กขนาดในสระสายที่บางคนได้ครอบยำไอในสระสายคือดังนั้นคือเมียนรสจีดช่างมันให้จอละกาบริสุทธิ์คลางมันเตนนี่คือจิตกรรมประเภทเนี่ยประมาณถึงออกนี้ก็กำปงตายรวมได้สากาคณีคือทัวร์สวัสดิ์วายเนี่ยคลาสก็ตึกกัดเนี่ยคลาสก็ดดเพลิงเนี่ยคลาสก็โชว์มือเพลิงตัวดวมดับใบเฟิร์กันไล่อ่างหรือก็จับดำอ่างไงแล้วบางคนก็นี่แต่บอสเซนจะเคยวิดีโอนี้ให้คอมพลีทจุยไลน์อย่างจุยเซ่เอาไปดองหรือก็ follow เพจโอเนี่ยมวยพ้องดับใบตัวตูบันวิดีโอทำไมหรือก็จำแนกดังในข้างสกสายจำกาเฟิร์มโฮพลายวิดีโอกำซานระเบียบสกสายคอมพลีท follow มาเพจเนี่ยประมาณสกสายมวยถึงออกนี่ให้บางคนจำตามสกรรมเพจโดยตัวออกคนจ้าchạy này men chạy này chạy